ยังดัดก็ไอโกเวียรีสกอสันตีโดงยังจะโจได้tớiแต่ยังโกเวียเอาเวียขับโจเคลียแต่มีรสจิตอย่างไรได้ช่วยบางคนมีรสจิตไปมาช่วยบางคน